มาไหมว้าวหิมะตกแล้วว้ายดูหิมะเราอยู่ไกลกว่านี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ารองเท้าเราค่อนข้างจะลื่นมากนี่รองเท้าเตรียมพร้อมมาดีชุ่มมากไม่พอ